สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food บายชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำเค้กโรลทูโทนค่ะเป็นเค้กโรลที่ได้ทั้งเนื้อโกโก้แล้วก็เนื้อวานิลาเลยเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะเริ่มแรกเราก็มาทำการแยกไข่ก่อนจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน3ฟองแนะนำให้ใช้เป็นไข่สดใหม่นะคะลักษณะของไข่สดใหม่จะมีลักษณะผิวคล้ายเคลือบแป้งจับแล้วไม่สากมือไม่ลื่นมีน้ำหนักแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันโดยระวังอย่าให้มีไข่แดงติดไปในไข่ขาวหากว่ามีไข่แดงติดไปในไข่ขาวจะทำให้เราตีไข่ขาวไม่ขึ้นแยกไข่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทำส่วนผสมของไข่แดงกันก่อนใส่เกลือและน้ำตาลทรายลงไปในไข่แดงตามด้วยนมสดน้ำมันพืชและกลิ่นวานิลาจะใส่เป็นนมสดรสจืดนะคะจากนั้นใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันเมื่อคนเข้ากันดีต่อไปเราก็จะใส่แป้งร่อนแป้งเค้กลงไปในส่วนผสมจะใช้เป็นแป้งเค้กบัวแดงนะคะจากนั้นใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมของแป้งและไข่แดงให้เข้ากันด้วยความเร็วเสร็จแล้วพักไว้ก่อนต่อไปเรามาตีไข่ขาวเปิดสปีดความเร็วกลางค่อนไปทางสูงตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่ครีมออฟกระทะลงไปตามด้วยน้ำตาลทรายแบ่งใส่น้ำตาลทราย3รอบใส่น้ำตาลทรายจนกระทั่งน้ำตาลทรายหมดจากนั้นก็ตีต่อจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนตั้งยอดอ่อนปานกลางปลายงองุ้มเสร็จแล้วก็ตีต่อด้วยความเร็วตามอีก30วิเพื่อตัดอากาศต่อไปเราก็จะนำไข่ขาวที่ตีได้นี้มาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงแบ่งใส่ไข่ขาวมาผสม3รอบแต่ละรอบให้เราคนตะร่อมด้วยความเบามือจะใช้ตะกร้อมือหรือว่าไม้พายก็ได้เอาที่เราสะดวกเลยแต่ควรจะทำด้วยความเบามือและทำด้วยความเร็วหากคนผสมหนักมือไปหรือว่าคนผสมนานเกินไปก็อาจจะเป็นสาเหตุทำให้เค้กของเราไม่นุ่มฟูได้ต่อไปคนผสมผงโกโก้และน้ำร้อนให้เข้ากันแล้วก็นำไปผสมกับส่วนผสมที่เราทำไว้ตักส่วนผสมออกมาครึ่งหนึ่งกะปริมาณด้วยสายตาเอานะคะจากไม่ได้ชั่งน้ำหนักจากนั้นนำโกโก้ที่ผสมแล้วมาผสมลงไปในส่วนผสมส่วนใดส่วนหนึ่งแล้วก็คนตะล่อมให้เข้ากันเมื่อคนเข้ากันดีแล้วเราก็จะได้ส่วนผสมทั้ง2อย่างตามภาพนำส่วนผสมทั้ง2อย่างไปเทใส่ถุงบีบแล้วก็ใช้หนังยางรัดถุงเราก็จะได้ส่วนผสม2ถุงแบบนี้เสร็จแล้วเรานำไปใส่ถาดที่ใช้เป็นขนาด9คูณ14นิ้วปูด้วยกระดาษรองอบจะวางให้สูงกว่าถาดประมาณ1นิ้วเพื่อสะดวกในการยกเค้กออกเมื่อเค้กสุกแล้วบีบส่วนผสมลงไปเริ่มจากสีไหนก่อนก็ได้ตามภาพเลยค่ะแล้วก็เคาะถาดเบาๆเพื่อไล่อากาศก่อนนำเข้าอบด้วยอุณหภูมิ160องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจะวางไว้ชั้นล่างของเตาอบใช้เวลาประมาณ18นาทีเมื่อครบเวลาและเค้กสุกแล้วก็นำออกจากเตาเคาะเบาๆเพื่อให้เค้กเสร็จตัวจากนั้นจะนำเค้กออกจากถาดแล้วก็พักเขาไว้ให้เย็นตัวเค้กมีความหอมแล้วก็นุ่มมากเมื่อเค้กเย็นแล้วเรามาตีวิปปิ้งครีมกันเลยก็จะมีวิปปิ้งครีมนมข้นหวานแล้วก็เกลือเล็กน้อยจะใส่กลิ่นวานิลาหรือไม่ใส่ก็ได้จากนั้นเปิดสปีดความเร็วกลางค่อนไปทางสูงตีวิปปิ้งครีมจนกระทั่งวิปปิ้งครีมขึ้นฟูจะใช้เป็นวิปครีมกึ่งเดรี่นะคะเพื่อนๆจะใช้แบบเดรี่หรือนอนเดรี่ก็ได้แต่หากว่าเป็นวิปที่มีความหวานแล้วก็จะไม่ใส่นมข้นหวานหรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะเสร็จแล้วมากลับด้านเค้กกันวางกระดาษด้านบนแล้วก็ทำการกลับด้านเค้กเลยดึงกระดาษรองอบออกก็จะได้เนื้อเค้กสวยๆแบบนี้เลยค่ะน่าทานมากๆเสร็จแล้วกลับด้านอีกครั้งหนึ่งวางเค้กลงไปบนกระดาษรองอบตัดปลายเค้กให้เฉียง45องศาตามคลิปเลยค่ะจากนั้นก็ทาวิปครีมให้ทั่วบนหน้าเค้กชอบหนาหรือบางก็ปาดตามที่เราชอบเลยค่ะส่วนทางนี้ชอบวิปครีมเยอะๆก็จะปาดเยอะหน่อยค่ะเสร็จแล้วเราก็ทำการม้วนเค้กกันเลยยกเค้กม้วนเข้ามาแล้วก็ทำการใช้ไม้บรรทัดดันเข้าหาตัวแล้วก็ดึงกระดาษด้านล่างให้ตึงเสร็จแล้วก็ขมวดปลายทั้ง2ด้านจากนั้นจะพักไว้ในตู้เย็นประมาณ 1-2 ชั่วโมงเมื่อครบเวลาเราก็จะนำเค้กออกจากตู้เย็นมาตัดรับประทานได้เลยค่ะ
เค้กโรลสูตรนี้เป็นสูตรซิฟฟ่อนนะคะ เป็นสูตรที่ไม่ใช้ผงฟู เนื้อเค้กนุ่มหอมอร่อยมากๆ ได้ทั้งรสวานิลาแล้วก็รสโกโก้ วิธีทำก็ไม่ยุ่งยาก ถ้าเพื่อนๆชอบเค้กโรลก็ลองทำเค้กโรลสูตรนี้ดูนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ถ้ามีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ